ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวัตตาปิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปรณโตยะธามณิโชติระโตยะธาโอวินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเรจังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฏฏันติอายุวันโนสุขังภะลังอัฏฐาสิเมอัปปาสิเมยะสิริตาสหะจะเมติตานังกัสสินังกัสสะอุเมกะมโนตรังมหิรุนนังวาโตโภวายาวัญญาปริเทวนานาตังเกตานามังสายะเอวังทิทันติยาตโยอายัญจะโพธาตินาเกนะสังฆังอิสุปฏิทิตาเทคาราตังนิตายาสถานโตอุปกาปฏิโต